มีคนท้าเราให้ทำการ์ดวาเลนไทน์จากโพสต์อิทซึ่ง challenge accepted ดิฉันในฐานะคนโสดจะทำการ์ดวาเลนไทน์ให้อลังการขนาดที่ไม่มีคนมีคู่คนไหนจะทำได้เลยค่ะความแค้นส่วนบุคคลนะคะทุกคนแต่เอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราจะมาทำการ์ดวันวาเลนไทน์กันโดยการใช้อุปกรณ์แค่โพสต์อิทกับอาร์ตไนฟ์เท่านั้นวิธีการทำเนี่ยจริงๆแล้วง่ายมากๆนะคะถึงตอนต้นเราจะบอกว่ามันทำยากก็ตามแต่ว่าสามารถทำตามเองได้เลยสบายๆถ้าเกิดว่าใครมีคนที่แอบชอบอยากจะแบบว่ารักนะก็เอาการ์ดนี้ทำให้เสร็จแล้วก็เอาไปแปะเขาเลยปันอยากจะชวนทุกๆคนมาร่วมกิจกรรมส่งต่อความรักความห่วงใยให้กับคนในครอบครัวเพื่อนสนิทหรือคนรักโดยการร่วมกิจกรรมกับ Lactasoy Love Message ที่ Facebook ของ Lactasoy นะคะเอาล่ะหยิบกระดาษกับกรรไกรขึ้นมาขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะพับโพสต์อิทขึ้นแบบนี้เพื่อแบ่งครึ่งของน้องนะคะเสร็จแล้วก็พับอีกทบหนึ่งตรงนี้เราก็ได้โพสต์อิทหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาก็ให้เราเอาดินสอมา1 อันนะคะแล้วก็วาดลายที่ต้องการลงไปอย่างรอบนี้ฝันจะทำเป็นรูปดอกไม้ฝันก็จะเราไม่ต้องวาดทั้งดอกนะเราวาดแค่กลีบ2 กลีบก็พอเสร็จแล้วเราก็ใช้การที่มันทับกันอยู่นี่เฮ้ยช้างนี่เราก็จะได้ดอกไม้ที่สมมาตรขึ้นมานะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะฉลุลายลงไปบนดอกไม้นี้ของเรานะคะซึ่งจริงๆปกติแล้วการฉลุลายเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายและกินเวลามากแต่ว่าความโชคดีของเราก็คือเนื่องจากเราใช้เทคนิคพับมันมาตลอดอะคราวนี้เวลาเราฉลุเราก็ฉลุแค่ครั้งเดียวมันก็จะไปหมดเลยทั้ง4 ด้านเห็นไหมเป็นวิธีทุ่นแรงที่ดีมากเราก็ใช้อาร์ตไนฟ์นะคะอาร์ตไนฟ์ก็คือมันเป็นคัตเตอร์ที่มีหัวละเอียดเหมาะกับการฉลุมากกว่าคัตเตอร์ปกติแล้วก็ด้วยความที่ด้ามมันเป็นวงกลมอ่ะมันจะอันตรายน้อยหน่อยเวลาเราใช้งานแท่งหนึ่งประมาณ100 กว่าบาทนิดๆนะคะต้องตั้งใจมากจริงๆฮะเดี๋ยวนิ้วขาดเล่นด้วยไม่ได้อุ้ยผมเข้าปากคิวหรอกินได้ละซอยไหม กินมานะคะเขย่าก่อนเปิดนะคะเจาะแล้วก็อร่อยแล้วก็ไม่มีน้ำตาลด้วยแต่เลอะปากใช่ไหมไม่เลอะไม่เลอะอ๋อไม่เลอะโอเคพี่เขาบอกเอาละค่ะเราไปทำงานฝีมือของเรากันต่อดีกว่านี่คืออันที่เสร็จแล้ว1 กลีบค่ะพอเรากางออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้อันต่อมาเราจะทำสีม่วงอ่อนนะคะให้มันเรียงขึ้นไปพอทำม่วงได้2 ชั้นเดี๋ยวเราจะทำเป็นสีฟ้าแล้วก็ตบท้ายสุดเป็นสีเหลืองเข้มอยู่บนพื้นสีเหลืองก็น่าจะสวยทุกคนสามารถเรียงสีได้ตามใจชอบเลยนะหรือว่าจะวาดรูปลงสีลงไปบนนี้ก็ได้อย่างอันแรกเราทำเต็มขอบอันที่2เราก็จะทำเหลือขอบนิดหน่อยเรามาหาอะไรคุยกันดีไหมคะระหว่างที่ทำอยู่เล่าเรื่องประสบการณ์การสารภาพรักให้ฟังหน่อยดิของใครของเธอบ้าไม่มีดูเสียงแตกเลยอะบ้าไม่มีเราเหรอเราเคยสารภาพรักทีนึงก็ไปสารภาพรักวัน April Fool แล้วก็บอกพอพูดพิเศษก็พูดว่าแบบเฮ้ยล้อเล่นอะไรเงี้ยเหมือนแบบใจไม่ถึงพอคิดว่าเขาไม่ชอบเราแน่ๆเลยเขาแบบเป็นเด็กเรียนที่แบบเรียนเก่งมากๆแล้วก็เป็นคนเพอร์เฟกต์เรียบร้อยคนหนึ่งอะแล้วเราคือกันเร็วกระลาดอะเราก็รู้สึกว่าแบบเขาต้องไม่ชอบเราแน่เลยอะไรเงี้ยพอตอน
วัน April Fool ก็เลยทักไปหาใน MSN แล้วก็บอกว่าแบบเฮ้ยเราชอบนะ แล้วเขาก็เงียบแบบอ่านแล้วก็เงียบไปนานมากก็เลยแบบตายละเขาต้องไม่ชอบเราแน่เลยก็เลยแบบพิมพ์กลับไปว่าล้อเล่น ฮ่าฮ่าฮ่าอะไรอย่างเงี้ยเสร็จแล้วก็โดนบล็อกเลยพลิกล็อกก็คือวันหลังจากนั้นคือเขาก็อันบล็อกแล้วเขาก็บอกว่าเราเสียใจมากเลยที่มาเล่นกับเราอย่างเงี้ยรู้ไหมว่าเราก็ชอบเธอเหมือนกันทำไมถึงมาเล่นกับเราอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบชอบมาตั้งนานแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบแต่ปรากฏว่าก็คือจบด้วยดีตรงที่เขาบอกเราว่า เราก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เธอยังเด็กเกินไปแบบยังคือเขาเป็นรุ่นพี่เราแล้วเราตอนนั้นเรายังเรียนอยู่ม.ต้นบอกว่าแบบยังเด็กเกินไปที่จะมีแฟนนะไว้เธอเรียนจบแล้วค่อยมาสารภาพรักกับเราใหม่ซึ่งเราก็กลับไปสารภาพรักเขาใหม่นะหลังจากเรียนจบแล้วก็ได้เป็นแฟนกัน แล้วก็ เลิกกัน โอ้ยหลายปีนะคบกันตอนปี 1แล้วก็เลิกตอนเรียนจบแล้วอะก็คือคบกันมี5 ปีอะกว่าจะเลิกอะบีมยังไม่ได้เล่าเรื่องการสารภาพรักของตัวเองเลยนะทำมาเป็นสัมภาษณ์เรา ของวินมันไม่ได้ออกมาแบบสารภาพรักเหมือนเราคุยกันไปเรื่อยๆมันกลายเป็นเหมือนคุยไปเรื่อยๆตกลงกันเฉยๆว่าโอเคเราคบกัน แล้วใครเป็นคนใช้คำว่าแฟนกับอีกคนหนึ่งก่อนแบบอ้าวสวัสดีนี่แฟนเรานะอะไรเงี้ย เหมือนทุกอย่างมันไปแล้วแล้วเราก็รู้กันอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วมันก็เลยจำไม่ได้ว่าเหตุการณ์ไหนที่ทำให้เรารู้สึกว่าโอเคถ้าเราเป็นแฟนกันแล้วจริงๆนะอะไรเงี้ย ต้องใช้สัญชาตญาณสูงจัง อ๋อถ้าแบบว่ามันไม่มีเหตุการณ์อะไรที่ทำให้รู้สึกว่าเราต้องพูดออกไปไม่เคยสารภาพรักแต่ต้องบอกให้รู้ว่าเรากำลังผิดเพราะว่าให้คนเขารู้สึกว่าสวย ให้คนนี้เขารู้สึกสวย ไม่ใช่มั่นใจไงเขามั่นใจว่าเราอ่ะอยู่ในฐานะไหนแล้วเขาจะได้แบบคุยกับเราต่อไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เพราะจริงๆความสัมพันธ์ฉันเพื่อนที่แบบว่ามันไม่หวือหวาแล้วมันไม่มีอะไรแล้วมันชอบกันมาตั้งแต่อีกคนนึงไม่มีอะไรอ่ะคือเป็นความสัมพันธ์ที่แบบดีที่สุดแล้วอ่ะไม่เล่าเรื่องความรักของไม้ให้ฟังหน่อยเร็วเคยสารภาพรักใครปะ ไม่รู้สึก โอ้โหไม่เมื่อกี้เป็นไม่แบบไม่ แบบหนูจะเป็นถึงชอบอะจะไม่พูดออกไป เสียงเข้มมากเลยต้องพูดเสียงเข้มขนาดนี้เลย จะแบบเหมือนเป็นในทางเพื่อนอะแต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้ไปร่าวก่ายขนาดนั้น พี่ปุ้มรักครั้งแรกเป็นยังไง โอ้โห เสร็จแล้วพอเปิดออกมาเราก็จะได้น้องหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งก็คือเป็นน้อง 3D แบบง่ายๆเป็นป๊อปอัพแบบที่ซิมเปิลที่สุดเลยเดี๋ยวเราจะเอาน้องไปแปะลงบนของที่เราจะให้คนที่เราชอบนะคะ ซึ่งแน่นอนว่านั้นก็ต้องเป็นแลคตาซอยสูตรไม่หวานนะคะเพราะว่าเราชอบเขาเราก็ต้องเป็นห่วงสุขภาพเขาอยากให้เขาดื่มอะไรดีๆ ที่ไม่มีน้ำตาลแปะปุ๊บลงไปเสร็จแล้วนี่นะคะก็เป็นวิธีการทำการ์ดวาเลนไทน์แบบง่ายที่สุดแบบหนึ่งเลยสามารถจะทำเป็นรูปอะไรก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนสีไปเลยก็ได้ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวันวาเลนไทน์มากๆแล้วก็ขอให้ถ้าเกิดว่าจะไปสารภาพรักก็โชคดีค่ะวันนี้เราก็ไปก่อนแล้ว ขอให้ข้อความของทุกคนทั้งความรักและความห่วงใยและความปรารถนาดีส่งไปหาทุกๆคนในวันวาเลนไทน์จะเป็นคนรักหรือคนในครอบครัวแค่ได้ใช้เวลาร่วมกันมันก็มีความสุขแล้วเนอะ